วัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้บายวินพูครับวันนี้พาทุกท่านมาพบกับปั๊มนะครับที่มีประสิทธิภาพนะครับสูงปั๊มที่ทรงประสิทธิภาพมากเพนแทครับตัวนี้ตัวใหญ่ๆแบบอย่างนี้ครับในโมเดลที่ชื่อว่าเพนแทอินเทโรโฟปั๊มที่มีความฉลาดมากทรงประสิทธิภาพมากครับเพนแทอินเทโรโฟ 5PXF นะครับ variable speed คือสามารถปรับความเร็วรอบของมอเตอร์ได้นะครับไม่ใช่แค่ double speed หรือ T speed นะครับเป็น variable speed คือปรับความเร็วรอบได้ตั้งแต่ 450 rpm ไปจนถึงนะครับ 3,000 นะครับ 3,450 rpm โดยประมาณนะครับเรามาดูกันสิว่าปั๊มใหญ่ๆแบบอย่างนี้ทรงประสิทธิภาพแบบอย่างนี้แน่นอนครับราคามันไม่ถูกนะของดีๆแบบอย่างนี้ราคามันไม่ถูกแต่ด้วยราคาที่มันไม่ถูกหรือเราจะเรียกว่ามันราคาแพงก็ได้แต่ทำไมมันยังถึงคุ้มค่าน่าใช้มากมีคนใช้เยอะมากแพงขนาดนี้ทำไมถึงน่าใช้ตามผมมาดูครับข้อที่1ครับตัวนี้ครับเพนแทอินเทโรโฟ 5PXF ตัวนี้นะครับข้อที่1เลยทำไมถึงน่าใช้ปั๊มตัวนี้ครับรับประกันถึง3 ปีเต็ม3 ปีเต็มในประเทศไทยและในโลกนี้ครับปั๊มสระว่ายน้ำมีเพนแทเท่านั้นครับที่กล้ารับประกันถึง3 ปีกับราคาที่มันเกินปั๊มตัวอื่นไปแค่ข้อนี้ข้อแรกก็คุ้มค่าแล้วนะครับรับประกัน3 ปีเต็มนะนั่นคือข้อที่1เรามาดูข้อถัดมากันซิว่าปั๊มตัวนี้มีข้อดีอะไรอีกนะครับภายในปั๊ม1ตัวนี้นะครับตัวเดียวเนี่ยเราสามารถให้มันทำหน้าที่ได้หลายอย่างนะครับเพราะเป็นปั๊มที่ปรับสปีดนะครับคือปรับความเร็วรอบได้เนี่ยถ้าปรับความเร็วรอบต่ำๆเราก็ให้มันทำหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งปรับความเร็วรอบกลางๆให้มันทำหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งหรือปรับแบบ High Frequency ปรับความเร็วรอบสูงๆเลยก็เอาไปใช้อีกประเภทหนึ่งนะครับยกตัวอย่างนะครับข้อที่2เนี่ยนะครับ 2.1 ต่อเข้ากับปั๊มกรองหรือปั๊มหมุนเวียนน้ำเนี่ยนะครับความเร็วรอบโฟลเรตที่ให้พอดีกับถังกรองนะครับยกตัวอย่างนะครับเราสามารถตั้งความเร็วรอบนะครับถ้าเป็นใช้กับถังกรองเนี่ย650 rpm จนถึง 2,800 rpm ได้สมมุติเราใช้ปั๊มตัวนี้กับถังกรองทราย36 นิ้วซึ่งโฟลเรตประมาณสัก32 คิวต่อชั่วโมงโดยประมาณนะครับถ้าถังกรองทราย36 นิ้วเราจะเลือกใช้ความเร็วรอบประมาณสัก 2,400 รอบถึง 2,800 รอบนะครับมันจะได้ไม่เกินโฟลเรตของน้ำที่ออกไปเนี่ยจะได้ไม่เกินโฟลเรตของถังกรองการกรองที่นั้นไม่ต้องรีบร้อนครับถ้ากรองแบบช้าๆได้ก็ยิ่งดีนะครับ 2,400 ถึง 2,800 เราเลือกปรับเลือกตั้งได้ให้มันแบ่งกันนะครับ1ปั๊มก็จะต้องมีปลายทางของเขาที่จะเอาไปจ่ายอะไรก็ใส่บอลวาล์วที่มันแยกกันไปบอลวาล์วตัวหนึ่งนะครับก็เปิดไปเข้าถังกรองนะครับกรณีที่ต้องการใช้ปั๊มตัวเดียวนี้ไปทำอย่างอื่นนะครับกรณีที่เราต้องการมิกซ์สารเคมีนะครับกรณีที่เราต้องการมิกซ์เวลาที่เราสภาพน้ำไม่ดีนะครับปรับสภาพน้ำต้องการเติมเคมีเข้าไปในสระแล้วก็ให้มันมิกซ์ให้มันเซอร์คูลเลตโดยการปรับมันดีพอร์ตวาล์วที่ถังกรองทรายไม่ให้ผ่านทรายนะครับหรือถังกรองผ้าก็แล้วแต่แหละปรับมันดีพอร์ตไปที่รีเซอร์คูลเลตก็จะไม่ผ่านถังครับแบบอย่างนี้ครับเราใช้ความเร็วรอบสูงๆได้เราตั้งไปที่นะครับปรับสปีดของมอเตอร์เนี่ยไปที่ 3,450 รอบแบบสูงๆหรือประมาณ 3,000 ก็ได้ไม่ต้องแม็กซิมัมนะครับ 3,000 rpm นะครับ3,000 rpm เนี่ยก็เป็นความเร็วรอบที่สูงมันก็จะทำให้น้ำที่อยู่ในสระนั้นหมุนเวียนออกมานะครับมิกซ์สารเคมีได้ใช้เวลาสั้นลงในการที่จะผสมสารเคมีนั่นคือยกตัวอย่างข้อ 2.2 นะครับข้อ 2.3 เรามาดูกรณีที่เราต้องการใช้ปั๊มตัวนี้มีปั๊ม1ตัวเนี่ยเราต่อพ่วงกับตัวฮีทปั๊มด้วย
เวลาที่ผ่านนี้ปั๊มเนี่ยเขาไม่ต้องการโฟลเรตสูงนะครับเราก็เลือกตั้งโฟลเรตต่ำๆได้นะครับที่มันไม่ทำให้โฟลเรตมันสูงกว่าแม็กซิมัมของความต้องการของฮีทปั๊มนะเราก็เลือกตั้งฟรีเควนซีต่ำๆ650 700 800 RPM ก็ได้ขึ้นอยู่กับรุ่นของฮีทปั๊มที่เราเลือกใช้เห็นไหมครับเราสามารถเลือกตั้งได้หลากหลายมาก1ตัวนี้ทำได้ตั้งหลายหน้าที่นะครับเอา 2.4 นะใช้เป็นสปาจากุชิก็คือนวดต้องการความแรงนะครับความแรงมากๆสปาจากุชิก็ตั้งความโดยรอบเลย 3,000 จนถึง 3,450 นะครับก็ 3,000 3,100 3,200 ก็ได้นะครับตามความเหมาะสมตามหัวสปาที่เราต้องการเราเลือกเล่นเราเลือกใช้ได้นะครับนอกจากนั้นครับเราจะใช้ในการจ่ายหัวพ่นน้ำแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์เคอร์เรนต์ก็ใช้ปั๊มตัวเดียวกันนี้ได้นะครับฟรีเควนซีสูงๆได้เลยนะ 3,200 3,300 RPM ก็ได้แล้วแต่เราจะเลือกใช้ตามความเหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นปั๊มตัวเดียวนี้ใช้ได้หลากหลายมากหรือจะเป็นหัวน้ำพุหรือจะเป็นม่านน้ำตกต่างๆเราเลือกสลับวาล์วใช้ได้เพียงแค่เรากดเราจะเปิดอุปกรณ์ตัวไหนที่จ่ายเข้าไปในสระเราก็เลือกนะครับความเร็วรอบให้มันพอดีกับตัวอุปกรณ์เห็นไหมครับแค่เรื่องตัวนี้ก็ยังสามารถที่จะคุ้มค่ากับราคาที่ชดเชยไปนี่คือความสุดยอดของ Penta Intelo นะครับตัว 5PXF ได้นะครับข้อต่อมาครับตัวนี้นอกจากปั๊ม1ตัวแล้วสามารถทำหน้าที่ได้หลายอย่างนะครับข้อต่อมามีนาฬิกาตั้งเวลาในตัวนะครับสามารถตั้งเวลาได้ตามที่เราต้องการนะครับปั๊มตัวนี้มีนาฬิกาสามารถตั้งเวลาในตัวนี้ได้นะข้อถัดมาครับตัวมอเตอร์เป็นมอเตอร์ซิงโครนัสแม่เหล็กถาวรนะครับตัวนี้ทนทานผลิตในอิตาลีนะครับปั๊มอิตาลีแน่นอนคุณภาพดีแน่นอนนะถึงกล้าการันตีได้ถึง3 ปีเรามาดูข้อถัดมาครับข้อที่5นะครับสามารถตั้งโปรแกรมล่อน้ำได้ทุกครั้งที่ในการทำงานใหม่ของปั๊มนะครับถ้าปั๊มที่ไม่มีฟังก์ชันนี้นะครับก็เวลาที่สภาพของอุปกรณ์ในสระว่ายน้ำต่างๆมันเสื่อมสภาพไปเนี่ยทำให้การเวลาที่ปั๊มหยุดนะครับน้ำก็จะพร่องจากตะกร้าหน้าปั๊มแบบอย่างนี้พร่องไปจากท่อทางดูดตรงนี้นะครับเวลาที่เรารันระบบใหม่นะครับถ้าน้ำหายไปจากทางดูดเยอะๆการเรียกน้ำต้องใช้เวลานานมากนะครับอาจจะทำให้มอเตอร์นั้นตัวmechanical seal หรือระบบพวกนี้ต่างๆเนี่ยนะครับเกิดการชำรุดเสียหายทำให้ปั๊มรั่วหรือเป็นปัญหาหนักเข้าจนถึงปั๊มสามารถรันดายได้นะครับถ้าไม่มีระบบ Protect นะครับแน่นอนครับตัวนี้มีระบบตั้งความเร็วรอบนะครับในการล่อน้ำได้นะครับก็คือปกติเนี่ยนะครับถ้าปั๊มทั่วไปเนี่ยมันจะไม่มีฟังก์ชันนี้เวลาเรารันระบบครั้งแรกเนี่ยถ้าปั๊มซิงเกิลสปีดนะครับมันก็จะพอปั๊มทำงานครั้งแรกมันก็จะทำงานที่สปีดเดิมเลยนะครับประมาณ 2,800 RPM นะครับแต่ว่าถ้าเรามีฟังก์ชันนี้เราสามารถตั้งให้ทุกครั้งที่มันเริ่มสตาร์ทใหม่เนี่ยให้มันเข้าสู่โหมดของฟังก์ชันการล่อน้ำนะครับได้ตั้งที่เครื่องได้เลยนะครับเราก็จะตั้งให้มันเป็นประมาณสัก 2,400 ถึง 2,000 ถึง 3,200 รอบได้นะครับตัวนี้ตั้งที่สปีดสูงเพื่อให้การล่อน้ำเพื่อให้การทำงานในช่วงแรกนั้นสามารถเรียกน้ำได้อย่างรวดเร็วนะครับนี่ก็คือข้อดีนะครับของข้อที่ 5 ที่มีโปรแกรมการล่อน้ำซึ่งป้องกันการรันดายจึงช่วยยืดอายุการใช้งานของมอเตอร์ได้ถึง3 ปีการการันตี3 ปีนั้นถึงไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับข้อต่อมาครับข้อที่6นะครับมีตัวป้องกันไฟขาดไฟเกินนะครับอยู่ในตัวนะเพราะฉะนั้นปั๊มทั่วไปเนี่ยนะครับถ้าไม่มีตัวนี้อยู่โดยเฉพาะปั๊มที่อยู่การใช้งานในพื้นที่หมู่เกาะหรืออยู่ในส่วนที่การไฟฟ้าไม่เสถียรอาจจะทำให้ปั๊มพังได้เร็วแต่ตัวนี้ครับมันพังยาก
เพราะว่ามันมีระบบป้องกันไฟขาดไฟเกินในตัวของมันนะครับข้อถัดมาครับข้อที่ 8 มีหน้าจอการแสดงผลเนี่ยนะครับหน้าจอการแสดงผลที่ดูสภาพการทำงานนะครับทุกอย่างได้ที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบนะครับตัวนี้สภาวะการทำงานต่างๆอัตราการไหลนะครับเมสเสจการแจ้งเตือนต่างๆนะครับก็จะดูที่หน้าปัดตรงนี้ได้เลยนะครับข้อต่อมานะครับ มอเตอร์ที่มีหน้าแปลนนะครับสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับแบบอย่างนี้นะครับประหยัดพลังงานเป็นพิเศษนะครับข้อที่ 10นะครับโครงสร้างต่างๆเนี่ยแข็งแรงมากนะครับตัวนี้นะออกแบบมาให้ใช้งานได้ยาวนานมากนะครับแข็งแรงมากๆครับดูตัวเชฟตัวทรงของปั๊มนะครับแข็งแรงมากๆนะข้อถัดมาครับข้อที่ 11ข้อดีข้อที่ 11คือเป็นปั๊มที่ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวใหญ่มอเตอร์ใหญ่นะครับแต่เวลาที่เราตั้งเสียงเงียบเนี่ยนะครับตั้งความเร็วรอบหรือตั้งสปีดต่ำๆเนี่ยเราแทบจะไม่รู้เลยว่าปั๊มตัวนี้กำลังทำงานอยู่นะครับเวลาที่เราต้องการฟิลเตอร์หรือเวลาต้องการที่เราไม่ได้รีบร้อนอะไรมากตั้งสปีดต่ำๆเราแทบจะไม่ได้ยินเสียงมันเลยนี่คือข้อดีนะครับของปั๊มตัวนี้นะฮะเสียงเงียบครับข้อถัดมาครับข้อที่12นะครับไม่ต้องเสียเวลาจุกจิกในการต้องส่งซ่อมเหมือนซิงเกิลสปีดหรือดูอัลสปีดทั่วไปนะครับที่มันมาพร้อมข้อดีต่างๆมากมายเนี่ยนะครับมันรับประกันได้ถึง3ปีเราไม่ต้องเสียเวลามาจุกจิกกับมันนะครับในการที่จะต้องเรียกช่างเข้ามาดูเข้ามาแมนเทนแนนซ์หรือการต้องส่งซ่อมอยู่บ่อยๆนะครับเพราะปั๊มทั่วไปส่วนใหญ่รับประกันแค่ปีเดียวนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นปัญหาของเจ้าของบ้านเพราะฉะนั้นนะครับกับคุณภาพดีๆแบบอย่างนี้นะครับคุ้มค่าแน่นอนกับราคาที่เราต้องจ่ายครับกับข้อดีที่มากมายขนาดนี้ครับข้อที่13ครับนะประหยัดพลังงานได้สูงสุดถึง 90% นะครับคือช่วงไหนวันไหนที่เราไม่จำเป็นต้องใช้สปีดเดียวตลอดเนี่ยซึ่งสปีดสูงๆก็คือมันกินค่าไฟสูงเราก็เปิดสปีดต่ำๆให้มันทำงานต่ำๆแต่น้ำยังคงได้กรองอยู่ตลอดแบบอย่างนี้ครับมันก็จะสามารถประหยัดพลังงานได้มากรวมไปถึงประสิทธิภาพที่ของตัวมอเตอร์เนี่ยภายใต้การทำงานที่สปีดและแรงม้าเดียวกันเนี่ยมันจะสามารถนะครับเรียกน้ำมาให้เราได้เยอะนะครับอันนี้คือความสำคัญของการประหยัดพลังงานนะครับตัวนี้สำคัญมากครับแม้ว่าราคาจะสูงกว่าชาวบ้านเขานะครับในแรงม้าเดียวกันปั๊มตัวนี้นะครับเรามาดูสเปคกันนิดนึงนะครับเขาบอกว่าตัวนี้นะครับตั้งได้8โปรแกรมนะครับ8โปรแกรมไม่ว่าจะเป็นตั้งสปีดก็ได้คือเลือกตั้งที่ความเร็วรอบในการทำงานได้หรือเลือกตั้งที่เป็นทัมเมอร์เลือกตั้งที่เวลาได้8โปรแกรมหรือจะตั้งที่สปีดเป็น8โปรแกรมก็ได้นอกจากนั้นอีก4นะครับเมนูก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเมนูแบบที่เลือกกดที่หน้าจอได้เลยมันจะมีปุ่มที่ให้เราตั้งเป็นสปีดแบบแมนนวลเราเลือกใช้สมมติว่าเมนูที่1นะครับเราเลือกตั้งไว้650นะครับเรากดแมนนวลมันก็จะทำ650เลยนะครับสามารถตั้งได้นะครับใน4สเต็ปด้วยกันนะครับนั่นคือความสุดยอดรวมแล้วก็ใช้งานการตั้งโปรแกรมต่างๆได้นะครับ12โปรแกรมได้นะครับความเร็วรอบสูงสุดนะครับ 3,400 rpm นะครับตัวนี้ Flow Rate Maximum เลยนะครับของปั๊มตัวนี้นะครับก็ประมาณ42คิวต่อชั่วโมงถือว่าเยอะมากนะครับ42คิวต่อชั่วโมงนะแรงม้านะครับตัวนี้ก็ถ้าเราเปิดเต็มที่ของมันนะก็จะกินแรงม้าอยู่ประมาณ3แรงม้านะครับกินไฟอยู่ประมาณนั้นครับหรือ 2.2 กิโลวัตต์อันนั้นคือแม็กซิมัมนะครับถ้าเราปรับความเร็วรอบสปีดต่ำๆลงมานะครับมันก็ใช้ไฟไม่ถึงนั่นนะครับแม็กซิมัมได้3แรงอยากใช้แรงๆก็ปรับขึ้นไปนะครับฟังก์ชันที่เรามีจนถึง3แรงม้าเนี่ยเราไม่ต้องไปใช้มันบ่อยไม่ต้องใช้มากนอกจากเราจะเล่นสปาจากุชินะครับหรือจะเอาไปทำทวนกระแสนะครับก็ค่อยเปิดฟังก์ชันพวกนั้นไม่ได้ใช้เวลานานแต่ว่าเวลาการกรองปรับลงมาต่ำๆนะครับแบบนี้ก็จะประหยัดพลังงานมากนะครับตัวนี้น้ำหนักก็ประมาณ28กิโลนะครับตัวนี้นะครับใช้ไฟ220โวลต์นะครับ
ไฟบ้านนะครับไม่ต้องใช้ไฟโรงงาน380หรือ3เฟสใช้ไฟบ้านได้นะครับด้วยความที่มันสามารถปรับ frequency ปรับสปีดได้นะครับมันถึงประหยัดพลังงานอยู่ใช้ไฟนะครับ220โวลต์นะครับตัวนี้วันนี้ครับกับข้อดีที่มีมากมายนะครับจนถึง13ข้อด้วยกันของ Pentair Intelo4 นะครับ5 PXF แม้จะจ่ายแพงกว่าแต่ก็คุ้มค่ากับ13ความคุ้มค่าที่กล่าวมาทั้งหมดครับน่าใช้มากๆครับจับปั๊มตัวนี้มีจำหน่ายที่วินวินพูลช็อปครับ Pentair นะครับ Intelo4 สุดยอดปั๊มที่ทรงประสิทธิภาพมากที่สุดวันนี้ครับจากลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่ติดตามสวัสดีครับ